클리닉 저희 이번에 방콕에 연 클리닉의 목적은 환자분들이 한국까지 직접 오셔가지고 상담을 받기 전에 거기서 이제 어떤 필요한 부분에 대해서 통증을 느끼시거나 또 피부에 대해 상담하시고 싶은 거를 미리 그냥 방콕에서 먼저 이제 상담을 하시고 그 다음에 편안하게 어떤 걸 받으실지 마음의 결정을 하시고 한국으로 오시는 거에 대한 그런 상담을 했어요. จุดประสงค์หลักนะคะวัตถุประสงค์หลักที่การเปิดคลินิกที่ประเทศไทยเพื่อความสะดวกสบายของคนไข้ค่ะเนื่องจากการรักษาทั้งหมดจะต้องเป็นการเดินทางไปรักษาที่ประเทศเกาหลีนะคะซึ่งขั้นตอนแรกที่จะรักษาคือการปรึกษาฉะนั้นอยากให้คนไข้ทุกท่านมีความสะดวกที่สุดคือเข้ารับการปรึกษาที่กรุงเทพก่อนว่าเรามีอาการปวดณจุดไหนและลำดับสเต็ปต้องทำอะไรบ้างเพื่อความสะดวกแล้วก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นสบายใจขึ้นของเราเมื่อทำ 일을 해가지고 나는 이제 돌아오셔서도 이제 여기서 불편하신 부분이 있잖아요. 뭐 피부에 대해서 조금 뭐 트러블이 잘 안 가든지 아니면은 또 이제 궁금하신 상황 같은 거를 그때 뭐 한국 시간에 맞춰서 하시기가 힘드니까 즉각 거기 그 상담소에서 대응을 할 수 있게 준비를 하고 있습니다. ใช่ค่ะก็คือเป็นการมีก่อนแบบก่อนการรักษาต้องมาเข้ามาที่กรุงเทพใช่ไหมคะ after care ก็เช่นเดียวกันค่ะอย่างเช่นหลังจากที่รับการรักษามาแล้วอาจจะมีอาการรู้สึกไม่สะดวกสบายตรงบริเวณไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นทั้งการรักษาเรื่องของการปวดหรือว่าจะเป็นในพาร์ทของผิวต่างๆค่ะสามารถปรึกษาสอบถามเข้ามาได้ทางฝั่งพาร์ทของประเทศไทยค่ะที่ให้ศูนย์การให้รับการรักษาได้เลย 네. 저 먼저 시험 통증 약간 먼저 설명하도록 하겠습니다. 통증 이야기라는 것은 굉장히 좀 태국에서는 좀 생소한 분야인 것 같습니다. 그래서 저희 이제 한국에서는 특히나 요즘엔 세계적 수준의 이런 그 관절통을 저희가 이제 치료를 하는 방법들을 굉장히 연구를 많이 하고 그거에 대한 이제 학술 대회도 많이 하고 그래서 그 관절통이 굉장히 환자분들의 삶을 많이 이렇게 저하시키는 삶의 질을 저하시키는 그런 부분들이 있기 때문에 그거에 대한 이제 좀 활력이 넘치는 삶을 만들어드리기 위해서 그 관절 통증에 대한 원인을 찾고 그 원인을 치료를 해서 좀 더 활기찬 삶을 돌려드리게 하기 위해서 저희가 그거를 치료하고 있는 클리닉이라고 보시면 될 것 같습니다. 그래서 관절 통증의 정말 원인을 찾는 그런 클리닉이고 그걸 치료하는 클리닉이라고 보시면 될 것 같습니다. เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากชีวันเพนคลินิกก่อนเลยนะคะคลินิกเกี่ยวกับการระงับการปวดค่ะซึ่งคุณหมอบอกว่าถ้าเป็นในพาร์ทของการรักษาการปวดโดยเฉพาะที่ไทยอาจจะไม่เห็นตัวคลินิกตรงนั้นมากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าทางนี้ค่ะคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านระงับการปวดซึ่งประเทศเกาหลีคุณหมอมีประสบการณ์มากๆรักษามาอย่างมากมายแล้วรวมไปถึงมีการวิจัยต่างๆด้วยค่ะซึ่งข้อดีข้อเด่นของทางคลินิกนะคะคุณหมอบอกว่าอย่างแรกเลยเราจะไม่ได้รักษาที่ปลายเหตุอย่างเดียวค่ะเราจะหาถึงต้นเหตุสาเหตุของตัวนั้นๆนะคะเพื่อที่จะเข้าไปรักษาให้ตรงจุดอันนี้คุณหมอคิดว่าน่าจะเป็นข้อดีของเราคลินิกชีวันเพนค่ะ 유일라인 그 리얼라인 매원 같은 경우는 이 태국 방콕에서도 미용에 관심이 많으시고 미용 시장도 많이 발전되어 있다는 걸 많이 알고 있습니다. 뭐 서울에서도 뭐 저보다 잘하시는 분들 훨씬 많겠지만 그래서 저는 정직하게 환자분에게 꼭 필요한 시술을 권하고 저희가 또 방콕에도 클리닉이 있기 때문에 가장 중요한 건 시술 이후에 애프터케어 그다음에 계속 지속적인 치료를 할 수 있는 그런 클리닉인 것이 저의 장점이라고 생각합니다. คุณหมอบอกว่าทางทุกท่านน่าจะแบบสนใจในเรื่องความสวยความงามอยู่แล้วใช่ไหมคะทั้งนี้ที่ทางประเทศไทยคุณหมอเขาบอกว่าเห็นความพัฒนาต่างๆของทางการดูแลผิวประเทศไทยเช่นเดียวกันคุณหมอก็บอกว่าทางฝั่งเกาหลีก็มีคลินิกเป็นวิธีเทคนิคเฉพาะทางเช่นเดียวกันค่ะซึ่งคุณหมอบอกว่าข้อดีของทาง New Airline คลินิกนะคะคุณหมอจะไม่แนะนำให้เป็นโอเวอร์เกินไปจะแนะนำแต่แบบวันที่เหมาะแบบแต่ละบุคคลนะคะแล้วก็หลังจากที่ได้รับการรักษาจากประเทศเกาหลีนะคะแล้วค่ะ New Airline คลินิกเรามีสาขาที่ไทยด้วยฉะนั้นเราสามารถได้รับการ after care นะคะต่างๆที่ทางฝั่งไทยได้เช่นเดียวกันหลังจากที่กลับมาประเทศไทยแล้วค่ะคืออาการเรื่องมันคือทุกการเทคนิคแล้วเสียต้นผลจี네, 첫 번째 이제 제가 보여드렸던 스페셜 테크닉은 예전에 석회가 이런 관절에 끼면 그거를 다 수술을 했어야 됐어요. 그렇지만 저만의 이제 스페셜 테크닉은 초음파를 이용해서 그 특별한 바늘을 이용해가지고 실시간으로 그거를 빼는 거예요. 고통 별로 없이.
그래서 수술을 안 하셔도 수술을 꼭 해야 되는 분들에 대한 거를 제가 치료를 완벽하게 해드릴 수가 있고, 특히나 허리 같은 경우는 요즘엔 여기서 이제 디스크가 심하거나 아예 걷지를 못하시고 목 디스크가 심해도 굉장히 생활이 불편하고 아예 거동이 힘드신데, 그런 경우도 한국에서는 점점 비수술적 요법을 가는 게 전 세계 트렌드입니다. 그래서 전 세계 트렌드에 맞춰서 비수술적 방법으로 수술한 만큼의 효과를 낼 수 있는 고난이도의 그런 성형 치료법이 제일 많은 강점이라고 생각을 합니다. คุณหมอบอกว่าเทคนิคเฉพาะทางอาจจะเห็นในคลิปคร่าวๆเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะคุณหมอบอกว่าเมื่อก่อนนะคะการรักษาส่วนใหญ่จะเป็นการผ่าตัดโดยเกือบจะแทบ100%ทั้งหมดใช่ไหมคะแต่คุณหมอบอกว่าตอนนี้เทคนิคเฉพาะทางที่คุณหมอใช้ไม่ว่าจะเป็นตัวเข็มหรือตัวอัลตราซาวด์นะคะคุณหมอจะใช้เทคนิคที่แบบว่าไม่ต้องผ่าตัดก็คือจะไม่มีอาการจะไม่ต้องมานั่งพักฟื้นยาวแล้วก็จะไม่ต้องมีการลงที่จะต้องมานั่งรักษาแผลในทีหลังค่ะซึ่งคุณหมอคิดว่าตรงนี้จะเป็นข้อเด่นข้อดีนะคะเพื่อที่จะแบบรักษาอาการปวดตามข้อต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่วงเอวช่วงคอที่มีอาการปวดเยอะที่ถ้าเกิดว่าผ่าตัดแล้วมันจะต้องพักฟื้นยาวเนี่ยค่ะก็สามารถใช้วิธีแบบว่าไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องเหมือนเดิมค่ะ 보통 제가 알기로는 이제 방콕에서도 초반에는 무드등이나 이제 얼굴의 형태를 변화시키는 필러 시술 같은 데 훨씬 관심이 많았다고 알고 있었는데, 최근에는 방콕이나 이제 동아시아에서도 피부 결이나 피부가 좋아지는 그런 거에 대한 관심이 많다는, 그런 거에 관심을 옮겨가고 있다는 소식을 들었습니다. 한국인들은 항상 좋은 피부를 선호했기 때문에 그거에 대한 기술과 노하우가 굉장히 많이 있습니다. 특히나 저도 피부에 굉장히 관심이 많은 사람이었기 때문에 약간 그런 기존의 약간 어색하고 약간 얼굴의 형태를 변화시키는 시술도 물론 중요하지만 기초적으로 본인이 갖고 있는 피부 톤이나 피부를 좋게 만들어서 조금 더 지속적으로 좋아 보일 수 있게 하는 것이 저희 클리닉의 장점입니다. ทางฝั่งผิวเองนะคะคุณหมอคิดว่าเมื่อก่อนเนี้ยค่ะของประเทศไทยอาจจะมีเกณฑ์ที่ไม่ว่าจะเป็นการรักษาอย่างเช่นให้ตรงใต้ตาสว่างขึ้นหรือรักษาโครงปากขึ้นหน้าหรือต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นฟิลเลอร์ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะแต่ว่าทางพาร์ทของคุณหมอบอกว่าณปัจจุบันนะคะเราจะคอนเซิร์นโฟกัสไปที่เกี่ยวกับการดูแลผิวเท็กเจอร์ผิวต่างๆนะคะเพื่อให้เขาแบบดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าแบบเซาท์อีสต์เอเชียต่างๆนะคะก็คือจะพยายามรักษาผิวให้ขึ้นรวมไปถึงประเทศเกาหลีเหมือนกันประเทศเกาหลีอยากจะเห็นที่เกาหลีแบบผิวใสผิวดีมากเลยใช่ไหมคะซึ่งทางบ้านเขาอะค่ะจะเน้นเรื่องการดูแลของพื้นเพของผิวเป็นอันดับแรกก่อนซึ่งคุณหมอบอกว่าจะมีเทคนิคต่างๆที่จะช่วยแบบโทนอัพไม่ว่าจะเป็นผิวตัวเท็กเจอร์อะไรต่างๆเนี่ยค่ะให้เขาดีขึ้นคุณหมอบอกว่ารักษาตรงนี้เมนเทนเขาให้ไปเรื่อยๆนะคะเป็นข้อดีแล้วก็เป็นเทคนิคเฉพาะของคุณหมอค่ะ Wow